เจริญธรรมยามเย็นรอบสองรอบแรกชุลมุนมากเลยอยู่ดีก็เอียดคนเดียวเราก็เลยไปไม่ถูกเลยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนเนาะสัญญาณภาพสัญญาณภาพโอเคโอเคเนาะรอบนี้ครับรอบนี้โอเคโอเคเมื่อกี้พูดกันถึงไหนแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยเนาะ6 โมงเย็นวันศุกร์เนาะถ้าที่ทำทางบ้านใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมส่งคำถามเข้ามาได้เนาะส่งคำถามเข้ามาถามปัญหากันปุจฉาวิปัสสนา เรามีคำถามไหมคำถามหรือว่าจะนั่งฟังเสียงดนตรีไปก่อนปลุกระดมกันพอมีเสียงดนตรีอย่างนี้ก็นึกถึงตอนที่เราไปอยู่เกาะเต่าเลยนะตอนบวชแรกๆไปปฏิบัติธรรมไปถึงที่เกาะก็มีดนตรีคึกคืนตลอดเลยเราก็ว่าสถานที่แบบนี้มันไม่เงียบไม่สงบเลยเราจะปฏิบัติธรรมยังไงเนาะอย่างนี้คือนั่งฟังเพลงตลอดเลยเขาปาร์ตี้กันนั่งสมาธิใจมันขึ้นนะของมันเคย ของมันเคยได้ยินเสียงกลองนี่มันไปแล้วอยู่หน้าเวทีแล้วเขากินเหล้าเขาว่านี่พบพเนจรนั่งสมาธิพุทโธอยู่ดีกับว่านี่พบพเนจรกับเขามันไปตามสัญญาแต่ก็ใช้เวลาอยู่ไม่นานในการจัดการนะแค่เรารู้ทันคือรู้ทันเห็นมันแวบไปก็ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจกับคำบริกรรมเหมือนเดิมเห็นมันแวบไปร้องเพลงกับเขาก็กลับมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับคำบริกรรมอยู่อย่างนั้นแหละสุดท้ายมันก็สงบคือธรรมชาติเมื่อเราไม่เข้าไปยุ่งกับเสียงมันก็เป็นเสียงมันก็อยู่ภายนอกนะให้เรากลับมาอยู่กับหน้าที่ของเราอยู่กับหน้าที่ของเราถ้าเรานั่งสมาธิอยู่กับคำบริกรรมพุทโธอยู่กับลมหายใจไปเราจะเห็นได้ว่ามันจะแยกระหว่างรูปกับเสียงรูปกับนามออกเพราะว่าเสียงนี่เขาเป็นรูปอันหนึ่งปรากฏเป็นรูปอันหนึ่งที่เข้ามากระทบเห็นไหมธรรมชาติได้ยินสักแต่ว่าได้ยินพอแค่เราไม่เอาใจเข้าไปยุ่งเห็นไหมมันก็สงบอยู่แค่นั้นแหละสงบอยู่ระหว่างความมีนี่แหละกับความไม่มีนี่แหละสิ่งที่มีอยู่ก็มีอยู่เสียงก็อยู่ส่วนเสียงแล้วไม่เกี่ยวกับเราอย่างนี้นะหน้าที่ขอแค่เราไม่เอาใจไปตั้งไว้กับเสียงนั้นไม่เข้าไปให้ค่าเราก็จะไม่เกิดการรำคาญใจอะไรเลยนั่นแหละคือสมาธินั่นแหละคือความสงบนะนั่นแหละ เนาะมีคำถามเข้ามาไหมมีคำถามจากทางบ้านฝากมาถามค่ะเรามีเงื่อนความน้อยใจมากๆเราควรจะวางใจรู้เท่าทันความน้อยใจนี้อย่างไรคะรู้เท่าทันความน้อยใจให้เราสังเกตดูนะเงื่อนหลักของความน้อยใจนี่เกิดมีสาเหตุอยู่หนึ่งก็คือเราต้องการการยอมรับเงื่อนของมันเห็นไหมเราต้องการการยอมรับเมื่อไม่ได้รับการยอมรับก็เลยมีอารมณ์ความน้อยใจเหมือนเราทำดีแล้วอยากให้ใครสักคนหนึ่งชมถ้าเป็นลูกศิษย์เนาะถ้าเป็นลูกศิษย์ทำดีก็อยากให้ครูบาอาจารย์ชมอยากให้ครูบาอาจารย์เห็นอยากให้ครูบาอาจารย์ยกย่องพอครูบาอาจารย์ไม่ชมก็น้อยใจเห็นไหมทำไมไม่เห็นค่าเราเลยเหมือนเราไม่มีค่าเนี่ยความน้อยใจเห็นไหมมันไม่ได้เกิดคือเราไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองนะเราก็เลยต้องการให้คนเนี่ยมาให้ค่าเราเห็นไหมคือเราเอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่น
เอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่น ก็เลยหาความภูมิใจในตัวเองไม่เจอต้องอาศัยคำชมถึงจะภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำต้องมีคำชมถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นคือใจที่ดิ้นรนแสวงหาการยอมรับเห็นไหมพอไม่ได้รับการยอมรับก็เลยรู้สึกไร้ค่าก็เลยมีลมความน้อยใจนั่นเองให้เรารู้ทันตัวนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่นมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละความน้อยใจทำอะไรก็เหมือนไม่มีคุณค่าไม่มีใครเห็นเหมือนเราทำดีก็ไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ยก็จะมีความน้อยเนื้อต่ำใจแต่ถ้าเราเรียนรู้เรื่องเหตุและผลในสิ่งที่เราทำถ้าเราทำดีก็คือดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราอยู่กับครูบาอาจารย์เป็นคนว่านอนสอนง่ายก็คือดีอยู่แล้วแม้ครูบาอาจารย์ไม่ชมก็คือดีอยู่แล้วนั่นแหละคือความภูมิใจอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ทำตัวเองให้ใครเดือดร้อนต้องลำบากใจกับเราอย่างเงี้ยเนี่ยให้เรารู้จักคุณค่าของตัวเองนะแล้วก็ยอมรับกับตัวเองไม่ได้เห็นไหมแม้ไม่มีใครชมก็ดีอยู่แล้วเห็นไหมไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับบิดามารดาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรอะไรเนี่ยเห็นไหมให้เราตัวแก้ก็คือฐานของความภูมิใจต้องมีความภูมิใจนะขึ้นมาภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในศักยภาพของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั่นแหละหาความภูมิใจหาหลักของความภูมิใจของตัวเองให้เจอหาเงื่อนเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจแล้วมันจะแก้ความน้อยใจออกไปเห็นไหมแก้ออกไปมันคือว่ามันอันนี้ด้วยตัวเองมันยอมรับตัวเองได้ไม่ได้แสวงหาการยอมรับจากใครความน้อยใจจะหมดไปเลยเนี่ยเหมือนที่เราทำมาเหมือนที่เราทำมาเราอยู่กับครูบาอาจารย์มานี่เห็นไหมเมื่อก่อนมันก็มีแนวคิดมีความน้อยใจใหม่ๆนะตอนที่เราทำงานใหม่ๆมันเหนื่อยพอมันเหนื่อยแล้วมันมีความน้อยใจทำไมเราต้องเหนื่อยกว่าทุกคนอย่างเงี้ยทำไมเราถึงครูบาอาจารย์ถึงใช้แต่เราอย่างเงี้ยทำไมเราต้องลำบากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเวลาที่มันเหนื่อยแต่พอเวลาที่มันได้พักได้ทบทวนในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างน้อยๆสิ่งที่เราทำมันก็เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยเป็นประโยชน์กับบุคคลที่อยู่รอบตัวเราเป็นประโยชน์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้แบ่งเบาภาระครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ทำให้ครูบาอาจารย์เดือดร้อนลำบากใจไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนลำบากใจไม่ทำให้บุคคลที่อยู่รอบตัวเราลำบากใจเราสามารถรับผิดชอบตนเองและผู้อื่นได้เห็นไหมมันก็มีความภูมิใจขึ้นมาจะเหนื่อยแค่ไหนมันก็มีความภูมิใจคือประโยชน์ในสิ่งที่ทำมันเห็นประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ได้แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้เห็นไหมแม้ไม่มีใครชมครูบาอยู่กับพระอาจารย์ตะวันมาครูบาพระอาจารย์ไม่เคยชมนะไม่เคยชมเราไม่เคยชมซึ่งหน้าแต่ท่านก็พูดอยู่เวลาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยพูดเราก็ทำเห็นประโยชน์เราก็มีความภูมิใจในสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆในการเป็นอยู่ของเราก็ไม่ได้ทำให้ใครต้องเดือดร้อนลำบากไม่ได้เป็นภาระของใครว่าง่ายๆเนี่ยเห็นไหมเป็นอยู่ในปราศจากโทษแล้วมันก็มีความภูมิใจในตัวเองขึ้นมาความน้อยใจมันก็หมดไปมันมีวิธีแก้ให้หาประโยชน์ในตัวเองให้เจอหาประโยชน์เห็นไหมมันจะแก้ไปแต่ว่าในกรณีที่หาประโยชน์แบบนี้มันก็มีการเปรียบเทียบและเทียบเคียงไม่ใช่หรอคะหาประโยชน์แบบไหนคือบางทีเหมือนเราก็รู้ว่าเราก็มีความภาคภูมิใจอยู่แล้วว่าเราสิ่งนี้เราทำดีต่อครูบาอาจารย์อยู่แล้วแต่ทำไมมันชอบแบบแอบไปเทียบเคียงหรือไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอันนั้นมันคนละเงื่อนกันอันนั้นมันเป็นเงื่อนแล้วก็กลับมาน้อยใจก็มันหลงไงไปเปรียบเทียบกับบุคคลอื่นก็เพราะอะไรเพราะต้องการให้เขายอมรับนี่ไง
เมื่อมีความนั่นมันก็หลงดีไปอีกใช่ไหมหลงดีไปอีกแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับบุคคลอื่นพอเขาไม่ยอมรับเห็นไหมไปเปรียบเทียบมันก็หลงเป็นความสำคัญตนไปอีกนั่นเองพอไปเปรียบเทียบคืออยากให้คนอื่นยอมรับเราอีกงั้นมันก็คือการยอมรับนั่นเองการแสวงหาการยอมรับทำดีแล้วก็ถึงบอกทำดีแล้วก็หลงดีไปอีกก็เกิดความสำคัญตนไปอีกเนี่ยมันเป็นอีกเงื่อนหนึ่งไปอีกที่เราต้องรู้ให้ทันเห็นไหมคำถามต่อไปนะคะจากทางบ้านเหมือนกันค่ะเป็นโรคซึมเศร้ามานานแล้วเราควรใช้ธรรมะข้อไหนแนะนำบอกเขาให้ได้นำไปใช้ดีคะโรคซึมเศร้าธรรมะข้อไหนที่เหมาะสติโรคซึมเศร้าต้องฝึกสตินะมันก็เริ่มเบื้องต้นต้องสร้างสติสัมปชัญญะขึ้นมาก่อนมันเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยคือฝึกความรู้สึกตัวขึ้นมาไหมฝึกความรู้สึกตัวขึ้นมาเพราะว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าจะจมอยู่ในอารมณ์จมอยู่ในภาวะแต่นี้มันก็มีรายละเอียดที่ว่าในสภาวะที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมันมีสาเหตุและหลักๆมันไม่ต่างกันจากอารมณ์ความน้อยใจเนี่ยหลักๆก็คือความผิดหวังแล้วในรายละเอียดความผิดหวังก็คืออะไรการยอมรับเห็นไหมอันเดียวกันการยอมรับบางทีความผิดหวังก่อให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้ให้จมอยู่ในอารมณ์ความผิดหวังเห็นไหมเมื่อต้องการสิ่งนี้แล้วไม่ได้ดังที่ต้องการครับผิดหวังเห็นไหมวิธีแก้ก็คือมันแล้วแต่เรื่องราวบางคนแสวงหาการยอมรับจากคนในบ้านจากคนในครอบครัวจากที่เพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยเห็นไหมแต่แล้วไม่ได้รับการยอมรับอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เลยรู้สึกว่าใจมันเศร้ามันผิดหวังพอผิดหวังมันก็ติดอยู่ในอารมณ์นั้นตึกอยู่ในอารมณ์นั้นเนี่ยเห็นไหมบางคนสูญเสียในสิ่งนั้นเป็นที่รักไปสูญเสียในสิ่งที่ปรารถนาเห็นไหมสูญเสียไปแล้วไม่ยอมรับในความพัดภาคก็จมอยู่ในอารมณ์นั้นเศร้ามันคนอกหักไง มันคนอกหักนั่นแหละคือเงื่อนมันก็ยอมรับแล้วไม่ยอมรับเห็นไหมวิธีแก้ก็คือให้สร้างสติสัมปชัญญะกลับมารู้สึกตัวในปัจจุบันรู้สึกตัวเห็นไหมนะเพราะว่าคนโรคซึมเศร้าจะจมอยู่ในอารมณ์จมอยู่ในภวังค์นั้นโอ้โหเสียงเพลง คำถามต่อไปค่ะก็คล้ายๆกันถ้าเรารู้ว่าเราเนี่ยมีอัตราตัวตนมากควรวางใจอย่างไรให้เท่าทันลดละอัตราตัวตนตัวนี้ดีคะวางใจยังไงเหรอการลดคือการฝึกในเรื่องของการอ่อมน้อมถ่อมตนนะการมีอัตราตัวตนเนี่ยเมื่อเราเห็นอยู่ว่าใจเรามันแข็งมันกระด้างมันหยาบให้เราฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนวางใจมันเป็นธรรมที่แก้กันตัวตนนะความสำคัญตนมากไม่ฟังใครเลยเนี่ยเรียนรู้ในการเปิดใจรับฟังผู้อื่นอย่างเงี้ยความสำคัญในทิฏฐิมานะตนมันก็ให้เกิดเป็นอัตตาตัวตนแล้วก็ฝึกในเรื่องของการอ่อมน้อมถ่อมตนนะนั่นแหละมันเป็นวิธีแก้ทำเพราะว่าความอ่อมน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นตัวขัดเกลาจิตใจที่หยาบกระด้างเนี่ยตัวขัดเกลาเห็นไหมเพราะว่าคนที่มีอัตราตัวตนสูงเนี่ยมันไม่ยอมใครมันสำคัญตนมันไม่ยอมใครง่ายๆมันหยาบเราต้องฝึกเรื่องการอ่อมน้อมถ่อมตนเหมือนพระเห็นไหมเหมือนพระเนี่ยทำไมท่านถึงให้ผู้เคารพกันด้วย
อายุพรรษาใช่ไหมด้วยอายุพรรษานั่นแหละก็เพื่อขัดทำลายพวกทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนี่แหละเห็นไหมให้ท่านก็เลยให้เคารพกันให้ฝึกในเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยสมมุติว่าเนาะยกตัวอย่างก็คือสมมุติว่าถ้าเราเห็นว่าใจเรามันค้านกับใครมากๆไม่ลงเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละคือมันมีอัตตาตัวตนสูงคือมันค้านต่อครูบาอาจารย์ไม่ลงต่อครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ยอมอย่างเงี้ยมันสู้อยู่ข้างในเนี่ยให้เข้าหาไปรับใช้ท่านอย่างนั้นน่ะเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันเนี่ยมีอัตตาตัวตนมันสำคัญตนมากอย่างเงี้ยให้เราเข้าหาท่านคือเปิดใจเข้าไปเปิดใจการอ่อมน้อมถ่อมตนเข้าไปมันจะสลายตัวนี้มันจะสลายนั่นแหละมันวิธีแก้ถ้าเราเห็นนะถ้าเรารู้ทันตัวเองอยู่รู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้คนหยาบอย่างเงี้ยเราก็ต้องฝึกในเรื่องการอ่อมน้อมถ่อมตนเข้าไปรับใช้มันจะสลายออกไปต้องทวนกระแสนะว่ามันเป็นการทวนกระแส คำถามต่อไปนะคะ ขี้เกียจภาวนาจะแก้ไขอย่างไรดีคะ ก็ ความขี้เกียจ ขยันไง ความขี้เกียจนี่จะแก้ไขอย่างไรดีคะ ความขี้ สำหรับ เกียจ นักภาวนา เบื้องต้นเนาะให้เราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งเป้าหมายเพราะว่าเป็นการดำริชอบนักภาวนาต้องมีเป้าหมายเห็นไหมถ้าเรามีเป้าหมายตั้งเป้าหมายไว้ชอบแล้วเห็นไหมเราจะถ้าเราเห็นมันจะพุ่งไปในเป้าหมายนั้น เมื่อเห็นความขี้เกียจก็ต้องทวนกระแสเข้าไปสร้างความขยันถ้าเราหวังที่จะประสบความสำเร็จเราต้องทุ่มลงไปมันขี้เกียจขนาดไหนก็ต้องทุ่มลงไปขี้เกียจก็ทำเห็นว่าขี้เกียจก็ทำเหมือนเดิมเพราะเรามีเป้าหมายขยันก็ทำ เนี่ยคือเห็นว่ามันขี้เกียจเหรอให้สร้างความขยันขึ้นมาสร้างความขยันเหมือนเราเดินจงกรมเนี่ยนักภาวนาเห็นไหมเวลาเราเดินจงกรมแล้วมันขี้เกียจเดินมันอยากนั่งให้เดินให้เดินเนี่ยทวนกระแสทวนกระแสมันเห็นไหมถ้าเราเห็นความขี้เกียจไม่งั้นถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยมันผลมันก็คือเราคนเดิมเห็นไหมมันก็คือเราไอ้คนขี้เกียจเหมือนเดิม เราจะทำยังไงเราก็ต้องขยันสิถ้าเรารู้จักว่าเราเป็นคนขี้เกียจเห็นไหมก็ในเมื่อเรารู้จักตัวเองอยู่แล้วเห็นไหมเราต้องการขยันเราก็สร้างความขยันเลยสร้างสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวขึ้นมาทำฟื้นออกไปเห็นไหมไม่ใช่ว่าโอ้ยขี้เกียจก็จมอยู่กับความขี้เกียจแล้วมันจะไปไหนรอดล่ะ มันไม่ยอมสร้างเหตุเห็นไหมถ้าเห็นว่ามันขี้เกียจเราก็ต้องสร้างเหตุขึ้นมาทวนกระแสของมันขี้เกียจก็ทำนะถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้วันนี้จะเดินจงกรม2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแต่มันขี้เกียจเว้ยแต่เราก็ต้องเดินให้ได้2 ชั่วโมงเห็นไหมเราจะนั่งภาวนานั่งสมาธิให้ได้2 ชั่วโมงแต่มันขี้เกียจพอนั่งได้20 นาทีมันไม่ไหวแล้วเราก็ต้องนั่งให้ได้2 ชั่วโมงเพราะเป้าหมายการดำริชอบเห็นไหมการทำอย่างนี้เป็นการถือสัจจะอันหนึงสัจจะความจริงอันหนึงเห็นไหมเมื่อเราตั้งไว้แล้วเราก็ต้องทำให้สำเร็จเห็นไหมเป็นในการสร้างเหตุที่ทวนขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคำถามสุดท้ายจากทางบ้านนะคะ จะทำอย่างไร ขอคำแนะนำจากครูบาว่าจะทำยังไงให้ฝึกสติให้ได้ต่อเนื่องดีคะ อยู่กับลมหายใจฝึกสติให้ได้ต่อเนื่องฝึกความรู้สึกตัวให้ได้ตลอดถ้า ในเทคนิคของครูบาเนาะครูบาจะเป็นฝึกในเรื่องของการเขาว่าหลับน้อยตื่นนานจะไม่ค่อยนอนเพราะว่าจังหวะที่เรานอนสติมันขาด
การฝึกสติให้ได้ต่อเนื่องให้ฝึกรู้สึกตัวในระหว่างวันกายอยู่ไหนให้ใจอยู่นั่นได้ต่อเนื่องรู้กายคือรู้ลมหายใจแล้วก็ให้อยู่กับปัจจุบันตลอดนะให้ใจอยู่นั่นได้ต่อเนื่องนะแล้วก็ไม่เห็นแก่นอนเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นแก่นอนเนี่ยสติมันจะสืบเนื่องในการปฏิบัติอย่างครูบาฝึกเมื่อก่อนครูบาก็ถ้าเราทำความเพียรไม่เลย4 ทุ่มขึ้นไปเราก็จะไม่นอนอย่างเงี้ยเราจะไม่นอนแล้วก็ตี 1 ตี 2นี่เราก็จะตื่นแล้วพอตื่นปุ๊บรู้สึกตัวแรกก็จับลมหายใจกับมือจับลมหายใจแล้วก็ตั้งแต่ตี 2มาถึงเช้าระหว่างวันเราจะไม่นอนเราจะอยู่อย่างนั้นเฝ้าดูอยู่กับตัวเองเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราหลับไปปุ๊บนี่มันขาดไปเลยเห็นไหมมันจะขาดไปเลยพอขาดไปปุ๊บพอจะมาเริ่มต้นใหม่นี่มันไม่ทันมันไม่ทันนะเฝ้าอยู่กับตัวเองรู้ใจตัวเองอยู่เห็นใจตัวเองอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสติอันหนึ่งที่เฝ้าดูแล้วพอไปถึงรอบ4 ทุ่มเนี่ย5 ทุ่ม6 ทุ่มเนี่ยถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยระหว่างวัน5 ทุ่ม6 ทุ่มแค่เวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยสติมันมีกำลังมากเห็นไหมมันมีกำลังมากปุ๊บช่วงเวลาเราหลับไปเนี่ยมันก็จะมีความรู้ที่เด่นอยู่พอรู้สึกตัวปุ๊บมันจะจับได้เลยนี่สืบเนื่องตลอดระหว่างวันเห็นไหมสติมันจะมีกำลังจะไม่ให้เผลอโอ้พระเจ้าตากขึ้นแล้วนะเนี่ยบัวลอยหรือเปล่าเนี่ยกำลังมันเลยนะเนี่ยอีกใจขึ้นเลยนะเนี่ยพระเจ้าตากขึ้นแล้วเขาเป็นงานอะไรกันไม่รู้ คำถามจากทางบ้านนะครับอาจารย์เวลานั่งสมาธิแล้วไม่สงบควรทำอย่างไร แล้วอยากทราบว่าสมาธิที่ถูกต้องนำทางให้เกิดปัญญาได้คือแบบไหนครับ เราลองยอมรับในความไม่สงบได้ไหมล่ะสมาธิที่ถูกต้องเวลาเรานั่งไม่สงบแล้วเราเห็นความไม่สงบแล้วเรายอมรับได้ไหมล่ะในความไม่สงบนั้นแต่ว่าสงบก็เอาไม่สงบก็เอานั่นแหละคือปัญญา ถ้าเรายอมรับว่ามันไม่สงบได้แต่เราสร้างเหตุไม่หยุดเห็นไหมนั่นแหละคือเราก็เห็นใช่ไหมเห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่แน่นั่นแหละสมาธิเมื่อเรายอมรับได้มันก็สงบแค่นั้นแหละ สงบก็เอาไม่สงบก็เอาแต่ก็นั่งอยู่ดูเฉยๆมันคิดก็รู้มันฟุ้งซ่านก็รู้แต่เราก็ไม่หยุดเรากลับมาสร้างเหตุเห็นไหมนั่นแหละสมาธิคือสัมมาสมาธิเห็นไหมแต่ถ้าเราจะเอาแต่ความสงบเอาสงบแบบไหนล่ะสงบแบบไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นอะไรเลยอย่างนี้เหรอคนหูหนวกตาบอดมันก็เป็นสมาธิหมดสิอย่างนั้นให้สมาธิที่เป็นปัญญาก็คือสงบอยู่ระหว่างความมีกับความไม่มีคือสิ่งที่มีอยู่ก็เห็นอยู่เรียนรู้ยอมรับได้อยู่นั่นแหละแล้วใจเราไม่วุ่นวายกับสิ่งที่มันเกิดเห็นไหมนั่นคือความสงบนั่นแหละคือสมาธินะเห็นไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรารถนาสิ่งหนึ่งและปฏิเสธสิ่งหนึ่งนี่คือมิจฉาสมาธิเห็นไหมที่มันไม่สงบเพราะเราไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะแล้วก็ที่มันวุ่นวายก็เพราะเรามีตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นเห็นไหมเราอยากได้ความสงบอยากมีอยากเป็นความสงบมันก็เลยไม่สงบมันก็เลยวุ่นวายแต่ถ้าเราเรียนรู้ยอมรับเห็นในสิ่งที่มันเป็นอยู่ยอมรับมันไม่สงบก็ไม่สงบนั่นแหละคือความสงบนั่นแหละคือสงบ นั่นแหละคือปัญญาเห็นไหมเพราะมันไม่แน่นี่เราจะนั่งให้มันปิดเห็นไหมเราเห็นไอ้ความสงบเห็นไหมเรียกว่าเห็นอนิจจังไหมล่ะเห็นไหมความสงบที่เราปรารถนาเห็นไหมมันก็ไม่แน่ไม่ได้เป็นดั่งใจหมายเห็นไหมไอ้ความวุ่นวายมันก็ไม่แน่ไม่เที่ยงอยู่แล้วเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนเห็นไหมถ้าเรายอมเรียนรู้แบบนี้แล้วยอมรับได้นั่นแหละสัมมาสมาธินั่นแหละปัญญาให้เห็นความจริงตามความเป็นจริง
ว่าถึงบอกไงสงบอยู่ระหว่างความมีกับความไม่มีนี่แหละสิ่งที่มันมีอยู่ก็มีอยู่สิ่งมันไม่มีก็คือไม่มี ที่ว่าไม่มีเพราะอะไรสิ่งที่มันเป็นอยู่มันไม่มีเราที่จะเข้าไปสามารถควบคุมเห็นไหมบังคับบัญชาการได้เห็นไหมแม้ขณะที่มันวุ่นวายอยู่เราอยากได้ความสงบมันก็ไม่ได้ดั่งใจหมายเห็นไหมคือมันไม่มีเราเป็นผู้ควบคุมหน้าที่เราคือรู้กลับมาอยู่กับลมหายใจเรียนรู้แล้วก็ยอมรับเห็นไหมสิ่งที่มันแสดงขึ้นมันก็แปรเปลี่ยนเห็นไหมอันนี้จังเห็นไหมแต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปพยายามที่จะควบคุมมันคับบัญชาการให้ได้ดั่งใจเป็นทุกข์เห็นไหมนั่นแหละอะไร ลับๆล่อๆอะไรวะคำถามในไลน์นะครับอาจารย์ครูบาอาจารย์เข้าใจเราผิด และว่าเราแบบหนักๆเพราะคนอื่นฟ้อง เราควรอธิบายหรือควรเงียบครับ ก็เราผิดไหมล่ะถ้าเราไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะถ้าเราไม่ผิดก็คือไม่ผิดความจริงก็คือความจริง ครูบาอาจารย์ก็มีสิทธิ์ว่านะครูบาอาจารย์ก็มีสิทธิ์ว่ากล่าวตักเตือนให้เราทำใจให้หนักแน่นนะเหมือนพื้นปฐพีนั่นแหละไม่ว่าใครจะเหยียบจะย่ำก็ให้เรานิ่งไว้นั่นแหละความจริงก็คือความจริงถ้าเราเชื่อมั่นและเคารพในตัวครูบาอาจารย์เราก็ยอมรับบางทีก็ครูบาอาจารย์ก็มีเหตุมีผลของท่านนั่นแหละที่ท่านว่ากล่าวตักเตือนบางทีท่านก็เพื่อบางทีในเรื่องที่เราว่าเราถูกเราก็อาจจะผิดก็ได้ครูบาอาจารย์เนี่ยทุกคำว่ากล่าวตักเตือนนั้นคือการเตือนสติครูบาอาจารย์ไม่มีทางทำร้ายลูกศิษย์หรอกนะถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีอัตมีธรรมนะ ถ้ามีอัตมีธรรมไม่มีทางทำร้ายลูกศิษย์แต่ในสิ่งที่ท่านว่ากล่าวตักเตือนมันอาจเป็นสิ่งที่เราไม่รู้สึกตัวก็ได้เห็นไหมเราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่ท่านว่ากล่าวตักเตือนมีเหตุมีผลยังไงจริงไหมอย่างนี้นะเห็นไหมวิธีแก้ที่ดีก็คือไม่ต้องแก้คือมันจบไปแล้วไงท่านว่ากล่าวตักเตือนก็จบแล้วไงเราก็ยอมรับในคำว่ากล่าวตักเตือนซะแม้ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำผิดแต่มันก็เป็นเหตุให้เราได้ระวังตัวในวันข้างหน้าเห็นไหมแม้วันนี้เราไม่ได้ทำผิดอะไรแต่โดนด่าแต่มันก็เป็นเหตุให้เรารู้ให้เราเฝ้าระวังให้มีสติในวันข้างหน้าเห็นไหมนั่นแหละคำถามจากในไลน์นะครับอาจารย์ เวลาที่เหมาะสมสำหรับนั่งสมาธิคือช่วงเวลาใด เวลาที่อยากนั่ง เหมาะทุกเวลาถ้าเวลาที่อยากนั่ง ถ้าเวลาที่ไม่อยากนั่งมันไม่เหมาะอยู่ไหนก็ไม่เหมาะ จริงๆเอาไหมล่ะ ถ้าเวลาที่อยากนั่งเนี่ยเหมาะทุกเวลา ถ้าเราฝึกเบื้องต้นเนาะถ้าเราเป็นผู้ที่ฝึกอยู่ทางบ้านก็ให้หาเวลาที่ว่างเว้นจากการงานนั่งทำในรูปแบบนะเวลาที่เราว่างเว้นจากการงานเวลาที่เรากลับบ้านแล้วก็เหมือนได้พักผ่อนอย่างเงี้ยก่อนนอนก็ได้สัก5 นาที10 นาทีอย่างเงี้ยนะถ้าคนที่ทำงานเนาะนั่นแหละคือเวลาที่เหมาะแล้วเพราะว่าเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการงานแล้วเรากลับบ้านว่างเว้นจากการงานก็ให้มีการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ
ก่อนนอนอย่างเงี้ยเป็นการชาร์จพลังเป็นการพักจิตพักใจจากหน้าที่การงานที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนี่ยให้นั่งเวลานั้นแหละจะได้มีกำลังไปสู้งานใหม่สู้ใหม่ในวันต่อไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเวลาทำงานแล้วเราไปนั่งสมาธินี่ก็ไม่เหมาะ เพราะมันไม่ถูกการแปลว่าไม่ถูกการไม่ถูกเวลาไม่ถูกสถานที่เห็นไหมให้เวลาที่เราให้เราเรียนรู้ในเรื่องของการเวลาสถานที่บุคคลอย่างนี้นะนี่สำคัญนะนั่นแหละถ้าการที่เหมาะสมเราก็ทำได้ถ้าเราเป็นคนชอบฝึกนะให้นั่งพักเหมือนเราทำงานเหนื่อยแล้วเวลาพักเที่ยงเอาสัก20 นาทีก็ได้นะคือถูกการเห็นไหมถูกการฝึกสมาธินั่งสมาธิกับไม่ใช่ว่าเป็นนั่งเข้าลึกหรอกแค่นั่งหลับตาเหมือนวางจิตอ่ะฝึกวางจิตฝึกวางไม่ต้องเข้าลึกแค่พักหลับตาให้พักคือวางงานภาระลงนี่ก็เป็นสมาธิแล้วเราก็มีกำลังได้สู้งานแล้วอย่างนี้นะนั่นแหละคำถามจากในไลน์นะครับอาจารย์ครูบานิรู้วาลจิตคนอื่น หมายถึงคู่สนทนาด้วยใช่ไหมคะวันนั้นโยมสังเกตเห็นครูบานิมองนิ่งก็ถามมาเราก็ตอบไปเนาะ ก็มองนิ่งๆก็ไม่มีคำถามเราก็มองนิ่งๆก็มองเฉยๆ จะรู้อะไรก็ไม่สู้รู้จากตัวเองหรอกนะจะมีฤทธิ์เดชรู้วาลจิตไปรู้วาลจิตคนอื่นไปรู้ทำไมมันเกิดประโยชน์อะไรกับเราแต่ถามว่าผู้ปฏิบัติสามารถรู้ได้ไหมรู้ได้แต่ก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเราเป็นโทษอีกต่างหากถ้าเข้าไปสำคัญนะมันรู้ได้หมดแหละถ้าใครฝึกถ้าอยากรู้ต้องนั่งนิ่งๆ ถ้ารู้ว่าละจิตคนอื่นต้องนั่งนิ่งๆต้องทำจิตนิ่งๆต้องนั่งนิ่งๆคือถ้าเราฝึกจิตไว้ดีแล้วเนี่ยจนจิตมันนิ่งเนี่ยมันรับรู้ได้หมดเลยนะเห็นไหมเพราะเมื่อไหร่ที่มันนิ่งมันจะรู้ในสิ่งที่มันเคลื่อนไหวรู้ไหมจะรู้ในสิ่งที่มันเคลื่อนไหวอยู่มันรู้ได้ไกลข้ามประเทศก็รู้ได้นั่งนิ่งๆดูมือถือนั่งนิ่งๆดูข่าวสงครามอิหร่านก็รู้ มันเร็วแต่ภารกิจจริงนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราอย่ามัวแต่สงสัยเราอยากรู้อะไรก็เอาตัวเองนั่นแหละพิสูจน์ทำตัวเองนั่นแหละแล้วเราจะรู้เองนะเรานี่เป็นคนประเภทหนึ่งเมื่อก่อนไอ้เรื่องพวกนี้เราสงสัยทั้งหมดอะมันรู้ได้เหรอความรู้เป็นสมาธิยังไงอะไรเป็นยังไงมันรู้ได้เหรอขณะที่เราไม่เชื่อใครทั้งนั้นน่ะแต่เราทำตัวเองไงเห็นไหมเราอยากรู้อะไรเราเองพิสูจน์มันจะไม่สงสัยคำถามและคำตอบก็อยู่ที่เราทุกคำถามเนี่ยที่เราถามเนี่ยคำตอบอยู่ที่เราทั้งหมดรู้ไหมเราจะรู้แจ้งกระจ่างในสิ่งนั้นมันขึ้นอยู่ที่เราจะสร้างเหตุนั้นอย่างที่เราพูดกันเนี่ยอันนี้มันเป็นความรู้ของเราไง ที่เราพูดออกไปครับเธอไม่สามารถรู้ตามได้เข้าใจได้อยู่แต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ถ้าเธออยากเข้าถึงสภาวะนั้นก็ต้องทำตัวเองให้เข้าถึงเมื่อนั้นแหละจะไม่สงสัยหมดคำพูดครับว่าคำถามจากทางบ้านนะครับการที่ปฏิบัติไปแล้วยิ่งอวดรู้อวดภูมิรู้ธรรมมากเข้าใจว่ามีธรรมมากอันนี้เข้าใจถูกไหมคะหรือมีข้อควรระวังอย่างไรเรียกว่านี่แหละให้ข้อสังเกตดูความหลงปฏิบัติธรรมนี่เรียกว่าเป็นความหลงคือหลงตัว
หลงให้สังเกตดูทุกข์เห็นไหมดูเมื่อเรามีความสำคัญว่าเราเป็นผู้รู้ รู้ธรรมมากมันจะมีตัวผลักดันที่อยากจะอวดนะไอ้ตัวที่มันผลักดันอยู่ภายในนี่คือตัณหามันจะทุกข์เห็นไหมคือความสำคัญตนเห็นไหมมันมีธรรมเด้เป็นพระเป็นผู้วิเศษก็ทุกข์แบบผู้วิเศษเด้เรียกว่าเป็นพระเป็นอะไรก็ทุกข์กับอันนั้นแหละเห็นไหมความสำคัญตนว่าเป็นอะไรก็ทุกข์กับสิ่งนั้นแหละสำคัญตนว่าตนเป็นผู้มีธรรมมากก็ทุกข์กับความสำคัญนั้นแหละให้สังเกตดูทุกข์ที่มันผลักดันอยู่ภายในเพราะอะไรเมื่อไหร่ที่มันสำคัญตนว่าตนเนี่ยมีความสำคัญตนสูงมันจะมีการต้องการการยอมรับอยู่ข้างในอยากแสดงออกอยากพูดอยากให้คนชมอยากให้คนยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้มีธรรม อยากให้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยมันจะทุกข์แหละถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะมีการแสวงหาอยู่ข้างในแสวงหาการยอมรับแล้วมันจะทุกข์เวลาพูดก็อยากบอกอยากสอนพวกเนี้ยมันจะทุกข์ยังหนีไม่พ้นอำนาจของตัณหายังไม่ปกติ เอาจริงๆยังไม่ปกติคือความเป็นปกติคือยังไงรู้ไหมคือไม่เป็นอะไร ไม่มีอะไรด้วยนั่นแหละปกติ คำถามข้อต่อไปนะครับอาจารย์ การรู้ทันอารมณ์ควรฝึกรู้อย่างไรถึงจะไม่เข้าไปแทรกแซง ก็ถ้ารู้ทันมันก็ไม่แทรกแซงนะก็ฝึกสติฝึกรู้ทันกลับมาอยู่ที่ฐานถ้าเราเห็นอารมณ์เกิดขึ้นรู้ทันอารมณ์มันก็ไม่แทรกแซงมันก็สติก็กลับมาอยู่ที่ฐานอยู่กับลมหายใจก็เรียนรู้คำถามข้อต่อไปนะครับอาจารย์ ผู้รู้ที่ประกอบด้วยสติช่วยให้เกิดปัญญาเห็นไตรลักษณ์ได้อย่างไร ก็เห็นมันไม่เที่ยงไงก็เห็นความไม่เที่ยงไงรู้ที่ประกอบด้วยสติใช่ไหมเห็นความไม่เที่ยงเห็นไตรลักษณ์ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสุขก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงนั่นแหละ คำถามข้อต่อไปนะครับอาจารย์ เมื่อเราเห็นความผิดความบกพร่องของคนอื่นตำหนิเพ่งโทษ มีผลกับเราอย่างไร เราจะมีสติย้อนกลับมาเห็นใจตัวเองได้อย่างไร และผลของกรรมนี้ส่งผลเช่นไรกับการปฏิบัติภาวนาครับ ก็ทุกข์ไง สังเกตดูทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาใจไปตั้งไว้กับบุคคลอื่นเมื่อนั้นแหละเป็นทุกข์ถูกไหมการที่เราไปตำหนิเพ่งโทษบุคคลอื่นเห็นข้อผิดพลาดของคนอื่นแล้วไอ้การที่เราตำหนิเขานั่นน่ะเราเห็นไหมนั่นแหละคือข้อผิดพลาดของเรามันก็ทำให้ใจเราเนี่ยไม่ได้รับความสงบเห็นไหมในการตำหนิมันมีรายละเอียดนะบางทีตำหนิเพื่อแสดงเพื่อความสำคัญตนว่าตนดีกว่าถึงตำหนิเขาเพราะเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองรู้น่ะดีกว่าก็เลยตำหนิคนอื่นไงเชื่อว่าเราถูกเขาผิดอย่างเงี้ยเห็นไหมผลมันก็คือเราเป็นทุกข์นั่นแหละเพราะทุกข์ก็คือไม่สงบนั่นแหละผลน่ะมันก็ทำให้เราเพลิดเพลินมัวเมาติดอยู่กับความเป็นทิฏฐิมานะตนความสำคัญตนนั่นแหละการภาวนาการไปตำหนิเพ่งโทษคนอื่นแต่ไม่เคยเพ่งโทษตัวเองเลยไม่เห็นโทษตัวเองไอ้ตัวที่มันเพ่งโทษคนอื่นเห็นไหมนี่เขาก็อยู่คนอื่นเขาก็อยู่ส่วนเขาอ่ะเห็นไหมเขาไม่ได้ยุ่งกับเราเลยแต่เราเนี่ยไปยุ่งกับเขาไอ้ตัวตำหนิเนี่ยเราไปยุ่งกับเขาเห็นไหมที่จริงเขาก็จะไม่เป็นโทษเลยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเห็นไหมเขาไม่ได้ผิดหรืออะไรเลยแต่เราเนี่ย
ไปให้ค่าเขาว่าผิดว่าถูกใช่ไหมล่ะ ครับ ที่จริงถ้าเขาทำผิดผลของกรรมการได้รับโทษก็อยู่ที่ตัวเขาไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมนั่นแหละเห็นไหมนั่นแหละคือความหลงความไม่รู้ของเราเห็นไหมแต่เราเข้าใจว่าเรารู้แต่จริงเรานี่แหละไม่รู้เห็นไหม ครับ ถ้าเรารู้จริงๆนี่ไอ้คำตำหนินี่ไม่มีถ้าเรารู้นะถ้าเรารู้จริงๆนี่ไอ้คำตำหนิไม่มี ครับ คือถ้าเรารู้ความจริงเห็นไหมถ้าเห็นการกระทำพฤติกรรมของคนอื่นเนี่ยมันจะไม่ไปโทษเลย มันเห็นแค่ว่ารู้กับไม่รู้แค่นั้นโอ้ที่เขาทำผิดพลาดเพราะเขาไม่รู้อย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะเขาไม่รู้เนี่ยเห็นไหมนี่มันใจเรามันก็จะไม่มีโทษแล้วเพราะเราเรียนรู้ในการยอมรับได้ คือเห็นตามความเป็นจริง คือคนน่ะที่ผิดพลาดก็เพราะไม่รู้ ครับ ถูกไหม ไม่ใช่ว่าชั่วนะไอ้ที่ทำผิดที่ไม่ดีที่เราเข้าใจว่าไม่ดีเนี่ยก็เพราะไม่รู้นั่นแหละ เห็นไหมที่เป็นอยู่อะคนที่ทำผิดได้ก็เพราะไม่รู้ แต่เราไปให้ค่าว่าเป็นคนไม่ดี แต่ไม่ดีนี่คือมันไปจากเราไงทีนี้ มันไปจากเรา เราเป็นผู้ให้ค่าเป็นผู้ตัดสินเห็นไหม ครับ เห็นไหมนี่แหละคือการเรียนรู้แล้วก็ยอมรับไม่ตัดสินเห็นไหมครับว่าพอไม่ตัดสินแล้วมันก็ไม่มีดีไม่มีชั่วเห็นไหมมีแค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเองเนี่ยใจมันก็จะไม่มีโทษต่อกันมันเห็นใจมันจะไม่มีโทษต่อกัน มันจะไม่เพ่งโทษกัน ไม่เพ่งโทษไม่เอาผิดกันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันก็เลยไม่ทุกข์ใจจะไม่ทุกข์มีแต่ความเห็นอกเห็นใจกันถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเนี่ยคือผู้รู้จริงนี่คือเราเนี่ยมีปัญญาจริงๆปัญญาที่ไม่พาใจตัวเองให้ไปทุกข์เห็นไหมไม่ไปสร้างกรรมในเรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเห็นไหมการที่ไปว่าเก่าให้ร้ายเขานี่คิดไม่ดีนี่มันก็เป็นเรื่องของมโนกรรมละเห็นไหมกรรมมันก็ไม่เกิดแล้ว คำถามจากทางบ้านข้อต่อไปนะครับ อะไรเป็นเหตุที่ทำให้กามราคะเกิดขึ้นง่าย เรามีวิธีดู เพื่อให้มันระงับดับลงได้อย่างไร ให้เราสังเกตดูความยินดีพอใจนะนั่นแหละครับความยินดีพอใจ ความใคร่เห็นไหมความใคร่ความยินดีเห็นไหมหลงในรูปอย่างเงี้ยเห็นไหมรูปรสกลิ่นเสียงพวกนี้ตัวนี้แหละเป็นเหตุความเพลินเมื่อไหร่เพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ที่เราหลงในรูปอย่างเงี้ยเนาะยกตัวอย่าง เราหลงในรูปก็มีความเพลินเห็นไหมมีความยินดีพอใจเข้าร่วมในรูปนั้น พอมีมันก็ความเพลินนั่นแหละคือกามเรียกว่าราคะความยินดีพอใจเอาลองดิลองเอาถ้ามันไม่ยินดีพอใจมันไม่เอานะสวยขนาดไหนมันก็ไม่เอานะผู้ชายจะหล่อขนาดไหนมันก็ไม่เอานะดีพอใจมีความหลงไหลได้ปุ๊บมันก็จะไหลเข้าไปเป็นอารมณ์นั้นเห็นไหม ครับ ความเพลินท่านก็เลยฝึกสอนในเรื่องของการฝึกสติเพื่อรู้เท่าทันความเพลินความยินดีพอใจไม่ให้เพลินไงเห็นไหมไม่ให้เพลินในอารมณ์ไม่ให้หลงไม่ให้เมาในรูปในรสกลิ่นเสียงพวกนี้เห็นไหมมันจะละเรื่องความยินดีพอใจทำไมท่านหนึ่งให้อุบายให้พิจารณาอาหารปฏิกูลนั่นแหละก็เพื่อละความยินดีพอใจเห็นไหมให้เห็นเป็นของปฏิกูลทำไมให้พิจารณาอสุภกรรมฐานเห็นไหมให้เห็นเป็นของเน่าเหม็นก็เพื่ออะไรละความยินดีพอใจเห็นไหมพิจารณาให้เห็นสภาพแห่งความไม่เที่ยงเห็นไหมเพราะอะไรเพราะละความยินดีพอใจให้รู้เท่าทันเลยนี่ ครับ คำถามจากทางบ้านข้อต่อไปนะครับอาจารย์สำหรับคนที่ทุกข์อยู่แล้วกำลังโทษแต่กรรม เราจะมีปัญญาเข้าใจถึงเรื่องกรรมเหตุของกรรมจริงๆอย่างไร มีปัญญา ก็เราทำกรรมอะไรไว้เราย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น
ก็คือเราก็ยอมรับนั่นแหละนะถ้าเราทุกข์อยู่แล้วว่าเราได้สร้างเหตุแห่งกรรมนั้นไปแล้ว เราก็เป็นผู้รับผล วิธีคือกลับมาตั้งสติมาตั้งหลักมาเรียนรู้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรม ถ้าเราไม่อยากทุกข์กับเรื่องเดิมซ้ำๆเราก็ต้องพัฒนาสร้างเหตุใหม่ สร้างกรรมใหม่นะถ้าเราไม่พัฒนามันติดอยู่อย่างเงี้ยเราทำเรื่องเนี้ยซ้ำๆแล้วเราก็เป็นทุกข์ซ้ำๆผลมันก็วนอยู่ในนี้เห็นไหมไม่ได้เกิดการพัฒนาไม่ได้คลี่คลายออก ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเหตุที่เรากระทำมันเป็นเหตุให้เราได้รับผลก็คือเป็นทุกข์เราก็เว้นเสียนั่นแหละคือปัญญาเห็นแล้วก็เรียนรู้คือเรียนรู้ในการยอมรับว่าเห็นไหมท่านว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเห็นไหม ครับ พระเจ้าตรัสว่าเห็นไหมทำทั้งหลายเกิดจากเหตุอย่างเงี้ยเห็นไหม ครับ เราทำกรรมอันใดไว้เราย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้นถ้าเราทำกรรมดีก็ดีใจก็ไม่ทุกข์แล้วเห็นไหม ครับ แต่ส่วนที่เราทำมาแล้วเราก็เรียนรู้ในการยอมรับว่าเราได้ทำมาแล้วเห็นไหมเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้เราก็กลับมาเรียนรู้แล้วกลับมาสร้างเหตุใหม่นั่นเองทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ในการผิดพลาดมาทั้งนั้นแหละมันไม่ดีรับผลคือเป็นทุกข์มาทั้งนั้นพุทธเจ้าก็เลยตัดเรื่องทุกข์ขึ้นก่อนนะให้เรามาสังเกตดูทุกข์แล้วก็เรียนรู้ในการออกจากทุกข์นี่เห็นไหมเรื่องทุกข์เราจะไปโทษกรรมก็ถูกอยู่ แต่เราต้องรู้จักที่มาของกรรม ก็คือเหตุที่เรากระทำไงเห็นไหมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะมีกรรมมาเลยนะถ้าเราไม่ทำนึกออกไหม ครับ คือเหตุมันก็ไปจากเราต้องมารู้จักเท่าทันเหตุที่กระทำ คำถามจากทางบ้านข้อต่อไปนะครับอาจารย์ ระหว่างความอยากกับความตั้งใจทำดี เราจะรู้ได้อย่างไร อันไหนเป็นกิเลสสิ่งไหนเป็นธรรม ความอยากกับความตั้งใจทำดี ครับ ยังไงวะ อยากอะไร อยากทำดี น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ กับ อาจารย์ ตั้งใจทำดี ครับ เราให้เราสังเกตดูเจตนา เรามีความปรารถนาอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้นหรือเปล่านะเราอยากทำดีเพื่ออะไร คือเราหวังผลอะไร มีความปรารถนาลามกอยู่ในนั้นไหมถ้ามีความปรารถนาอยู่ในนั้นก็เป็นกิเลสนะแต่ถ้าเราอยากทำดีเพราะดีเพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์ อันนี้เป็นธรรมนั่นแหละนะถ้าเราอยากทำดีเพื่อเอาใจใครสักคนเป็นกิเลสนี่คือความปรารถนามีความปรารถนาลามกอยู่ในนั้นนั่นว่าพูดดีกับใครสักคนหนึ่งแล้วหวังผลประโยชน์อย่างเงี้ยนี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นความปรารถนาลามกนี่เป็นกิเลสนั่นเองแต่ถ้าเราพูดดีเพราะเราเป็นคนจิตใจดีอันนี้เป็นธรรมพูดดีเพราะเป็นคนที่มีสัมมาวาจาอย่างเงี้ยเป็นธรรมนั่นแหละให้เราสังเกตดูเจตนาที่แอบแฝงอยู่ภายในใจเรานั่นแหละนะว่าเราต้องการอะไรในเหตุที่เราทำนั้น พระอาจารย์คะน่าจะช่วงท้ายของไลฟ์สดวันนี้ค่ะ อยากจะให้พระอาจารย์อยากจะให้พระอาจารย์เล่าความเป็นมาของวัดศรีตะวันนันทขว้างแบบคร่าวๆสักเล็กน้อยค่ะพระอาจารย์ ความเป็นมาของวัดศรีตะวันที่เราอยู่เนาะคือความเป็นมาคือที่ดินตรงนี้มันก็คือเป็นที่ของตระกูลนันทขว้างเขาองค์ออสแกตั้งใจจะสร้างเป็นวัด ทีนี้มันก็มีเหตุอยู่มันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกมันมีคืนนึงเล่าเหตุที่เราได้มาอยู่ดีกว่า คือความเป็นมาคือลุงออสแกจะสร้าง แล้วก็เป็นที่ของญาติของพี่น้องแกเอามารวมกันคนละแปลงอย่างเงี้ยแกสร้างไว้เป็นมรดกของตระกูลอย่างเงี้ยคือลุงออสแกสร้างวัดเยอะหลายที่มากนันทขว้างแต่มันก็มีเหตุที่เราได้มาอยู่
เราก็ไม่แปลกที่เราได้มา เพราะว่ามีคืนหนึ่งที่เราอยู่ถ้ำแจ้ง เราภาวนาแล้วความรู้มันเห็นว่าเรากับพระอาจารย์ตะวันไปรับวัดที่หนึ่งซึ่งเป็นวัดเก่ายังสร้างไม่เหมือนวัดเก่ามีห้องน้ำมีศาลา มีเจดีย์ด้วย มีหนูไหมคะ แล้วก็มีคนเยอะมาก สถานมีคนเยอะเข้ามาทำบุญตักบาตรเราได้แล้วเราได้คือมีคนถวายแล้วเรามารับแล้วมาบูรณะในความรู้ตอนนั้น มันทีนี้ตอนเช้าเราก็เล่าให้เพื่อนฟังนะเล่าให้อาจารย์เป็ดอาจารย์ต้อมฟังอยู่นะว่าอาจารย์ช่วงในพรรษาที่อาจารย์เป็ดอยู่ด้วยว่าเมื่อคืนผมฝันว่าพระอาจารย์ตะวันไปรับวัดอีกแล้ว สงสัยผมจะได้ไปทำอย่างเงี้ยแต่วัดเนี่ยเป็นวัดเหมือนยังสร้างไม่เสร็จมีห้องน้ำมีศาลามีเจดีย์แล้วอย่างเงี้ยแต่คนเยอะมากเข้ามาทำบุญเป็นเหมือนศูนย์รวมมันเหมือนความรู้ตอนที่เราเห็นถ้ำแจ้งเลยตอนนั้นเรานี่เริ่มเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่นั้น ตั้งแต่ตอนภาวนาเห็นแล้ว ทีนี้มันก็ผ่านไปไม่นานประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์ได้ ก็มีข่าวว่ามีคนจะถวายที่พระอาจารย์ตะวันว่างั้นสร้างวัดที่ลำพูนให้พระอาจารย์ไปดูว่าเรานี่รู้เลย เราที่รู้เลย เราก็เลยมาด้วยขอผมไปด้วยครับ เราอยากรู้ว่ามันจะเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่าอย่างนี้นะ พอเรามาปุ๊บทุกอย่างก็เหมือนที่เราเห็นปุ๊บก็วันที่ลุงออสแกถวายแล้วชาวบ้านที่นี่เขาถวายที่ก็เราก็มาดู ไอ้เจดีย์ศาลาไอ้ห้องน้ำที่เราเห็นก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดลุงออสแกทำไปแล้ว นั่นแหละ มันก็เลยไม่แปลกที่เราได้มานั่นแหละคือที่ไปที่มาที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ คือครูบาจะมีความรู้หนึ่งคือเวลาที่เราจะได้ไปไหนเนี่ยเราจะเห็นก่อน พอเราเห็นก่อนมันเหมือนรู้ไว้ล่วงหน้า แล้วเวลาที่เรามีคำสั่งจากครูบาอาจารย์ให้ไปเนี่ยเราก็เลยไม่รู้สึกว่าหวั่นไหวอะไร เพราะมันเหมือนมันถูกรู้แล้วมันรู้ไว้แล้ว ใจมันก็เลยนิ่ง เวลาที่เราสั่งเวลาที่ครูบาอาจารย์ส่งเราไปไหนเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วอย่างนี้นะมันแปลกเราเนี่ยเหมือนเรามาถ้ำแจ้งก็เหมือนกัน ตอนนั้นเราก็อยู่อุดรเราก็เห็นแบบนี้แหละพอเห็นแล้วเราก็เลยพอเห็นคืนเนี้ยพอตอนเช้าพระอาจารย์ก็ตามเรามาไงพอเรามาเห็นมันก็เหมือนที่เราเห็นเราก็เลยได้อยู่มันคงเป็นนิสัยที่จะได้มาอยู่ครูบาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลาพระอาจารย์จะส่งเราไปไหนเราจะรู้ก่อนเราก็เลยไม่ได้หวั่นไหวไม่รู้สึกว่าใจหายหรืออะไรเพราะมันรู้ไปแล้วมันรู้อนาคตตัวเองไปแล้วว่าจะได้ไปทำอะไรอยู่ไหนอย่างนี้นะนั่นแหละที่ไปที่มาพอมาก็นี่แหละก็ได้มาอยู่กับพวกเรานี่แหละ ค่ะ ก็อย่างพวกหนูอะค่ะ เป็นคนลำพูนแท้ๆเนาะก็ดีใจมากๆค่ะครูบาที่ครูบาได้มาอยู่จังหวัดลำพูนค่ะ ในอำเภอป่าซางด้วยเนาะเป็นอำเภอที่พวกบ้านพวกหนูอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ2 เดือนเนาะ2 เดือน แต่ว่ากุดหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมแล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วย ใช่ใช่ใช่ก็ถ้าลำพังเราคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนี่แหละที่เราว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมของคน เพราะเรามาอยู่เราก็ได้อาศัยทุกคนเห็นไหมคนมันเยอะได้อาศัยทุกคนคนญาติธรรมทางบ้านที่ติดตามกันอยู่ที่ฟังนี่แหละเป็นกำลังคือเป็นกำลังหลักให้เรานั่นแหละเราเนี่ยเป็นหน้าที่แค่รับมาแล้วก็ทำเฉยๆ ที่จริงแล้วทุกคนเป็นของทุกคนถ้าไม่มีทุกคนเราก็ทำอะไรไม่ได้นะเราเป็นหน้าที่แค่ทำเฉยๆพาทำเฉยๆแล้วก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่ญาติธรรมให้มาแล้วก็ทำคือเราเอาของเขามาดิเราก็ต้องทำเพื่อแทนคุณเขาดิเราจะอันนี้ไม่ได้เลยนึกออกไหม ให้เขาได้เป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วมันก็แปลกพอครูบามาอยู่ตรงนี้
เราก็เพิ่งรู้ว่าญาติธรรมเราเยอะแถวเนี้ยแถวลำพูนเนี่ย เยอะทั้งวัยรุ่นทั้งอะไรเขาเข้ามาก็แปลกคนที่เขาบางคนบ้านเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยอยู่ป่าซางเนี่ยเขาทำงานเขาไปหาเราหลายรอบแล้วที่ทำแจ้งแต่เขาไม่เคยเจอเลยเขาบอกพอเขารู้ข่าวว่าเรามานี่เขาดีใจมาก ดีใจมาก มาเจอปุ๊บไม่ได้พูดเลย ร้องไห้ มาร้องไห้แล้วก็กลับไป เราก็จะร้องตามพอมาถึงร้องไห้เราก็อึบไปอึบอะไรวะ ไม่ได้คุยกันเลย วันหลังค่อยมาใหม่ วันแรกทำใจก่อน วันที่สองกลับมาใหม่ ค่อยได้คุยกันเขาบอกว่าเขาตามหาเราหลายรอบแล้วเขาไปหาไม่น่าเชื่อว่าครูบาจะมาหาถึงบ้านเขามีความอิ่มใจมากทุกวันนั่นแหละ ค่ะ มีจากคุณน่าจะชื่อเอกพัฒน์นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ ผมอยู่ในตัวเมืองลำพูน จะไปกราบครูบาในวันเสาร์นี้ได้ไหมครับ ได้เลยนี่มาช่วยออกเหล็กพอดีเลยนี่ ใครว่างเนาะขอแรงเลย ผู้ชายช่างมีหลายคนนะเป็นช่างเชื่อมช่างออกเหล็กมาเลย เราจะพาปฏิบัติธรรมพาปฏิบัติ นี่อยู่นี่เราพาทำทุกคนนะนี่ มาแรกๆก็พาปลูกต้นไม้ อันนี้ก็จะ พอเราได้ทำร่วมกันคือเราจะได้รู้สึกว่ามีส่วนร่วมนะมีส่วนร่วมในการสร้างแล้วเวลาที่เราอยากมาเราก็มาพักอาศัยได้อย่างนี้นะมีส่วนร่วมมันก็มีความภูมิใจได้สร้างกุฏิหลังนึงครูบาเนี่ยพอบวชปุ๊บนี่มีภาวนาไปเจอว่าตัวเองมีวิมานลอยอยู่บนอากาศ ตอนนั้นยังไม่รู้จักทำบุญไม่รู้จักบุญบาปอะไรเลย เราก็เลยว่าเหตุที่เรามาอยู่ตรงนี้เพราะอะไร เราก็เลยลึกไปได้ เราไปสร้างกุฏิช่วยพระอาจารย์ตะวัน อ๋อเห็นไหมมีที่อยู่ แค่เราสร้างเฉยๆนะยังไม่รู้จักพอไปสร้างเสร็จกลับบ้านก็ปาร์ตี้เหมือนเดิม แต่ไปสร้างช่วยครูบาอาจารย์ไงไปสร้างวัดเนี่ยไปช่วยลงแรงนี่แหละออกเหล็กทำอะไรเป็นช่างพอบวชมาแล้วมีที่อยู่ตัวเราก็มีความภูมิใจที่อย่างน้อยเราได้ดูแลครูบาอาจารย์ได้สร้างได้อันนี้สร้างวัดนะนั่นแหละมาช่วยออกเหล็กหน่อยเนาะ พระหน้าดำหมดแล้วตอนนี้ ครูบาเอกบอก เมื่อไหร่ครูบาจะไปทำแจ้ง เวลาที่เราไม่อยู่เขาจะได้พักไง เมื่อก่อนอยากให้อยู่ตอนนี้อยากให้ไปแล้ว พอเวลาเราอยู่เราพาเขาทำนู่นทำนี่ หมดเวลาแล้วเนาะ มีคำชมค่ะ จบน่าจะปิดท้ายด้วย คุณสมใจ ฟังครูบานี้แล้วใจสบวย สบาย ฟังครูบานี้แล้วใจสบาย และวิธีทำใจออกจากทุกข์ได้ถูกวิธีกราบสาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญเนาะ เขาสบวยจริง ถ้าคำถามค้างก็เอาไว้วันหลังนะวันพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้ว ก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สา